ในซีรีส์ก่อนหน้าครับทุกท่านได้เรียนรู้คัมภีร์การสร้างวินัยคัมภีร์การเอาชนะสภาวะและจิตใจต่อไปเราจะพูดถึงดิเมนชันที่3หรือมิติที่3ครับจิตวิญญาณถูกต้องครับในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านมาสร้างอภิจิตรให้ตัวเองกันนี่คือส่วนหนึ่งจากคอร์ส Mastermind of Millionaire นะครับเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่ผมเชื่อว่ามันจะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับทุกท่านได้แต่ก่อนอื่นผมจะเน้นย้ำแบบนี้นะครับชีวิตของมนุษย์จะมีอยู่3มิติที่จะต้องทำนุบำรุงให้ดีมิฉะนั้นมันจะก่อให้เกิดปัญหาตามมา3มิตินั้นได้แก่1กายภาพครับสุขภาพของเรา2ความคิดและสภาวะอารมณ์ความคิดกับสภาวะจะอยู่ในมิติเดียวกันความคิดก่อให้เกิดอารมณ์อารมณ์ที่มันพุ่งพล่านขึ้นจะไปสนับสนุนความคิดนั้นให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นซึ่งวิธีการจัดการอารมณ์มันจะมีความซับซ้อนและใช้ความท้าทายพอสมควรซึ่งผมได้ทำไว้ในพาร์ทก่อนนะครับคัมภีร์การเอาชนะจิตใจส่วนมิติที่3คือจิตวิญญาณครับทุกท่านตรงนี้น่าสนใจมากนี่อาจจะเป็นอีกปีหนึ่งที่ทุกท่านได้เรียนรู้เรื่องของจิตวิญญาณในระดับที่มันดีฟยิ่งกว่าที่เราเคยรู้มาก่อนจิตวิญญาณครับหากให้อธิบายสั้นๆนี่คือขุมพลังที่ดึงดูดทุกสรรพสิ่งเข้ามาในชีวิตของท่านครับถูกต้องครับจิตวิญญาณของเราคือสิ่งที่เชื่อมโยงกับกฎแรงดึงดูดก็คือขั้วของ power และขั้วของ force ผมจะเริ่มแบบนี้ครับหากคุณผู้ฟังยังไม่มีพื้นฐานตรงนี้ไม่ต้องห่วงครับผมจะเล่าให้ท่านเข้าใจง่ายๆสร้างความเป็นไปได้ใหม่ด้วยคัมภีร์แห่งจิตวิญญาณนี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลจิตวิญญาณมนุษย์ในจักรวาลครับแบ่งพลังงานออกมาได้เป็น3ส่วนส่วนที่1คือเสียงส่วนที่2คือแสงและคลื่นส่วนที่3ก็คือแรงดึงดูดเสียงเดินทางช้ากว่าแสงแสงเดินทางเร็วกว่าเสียงถูกต้องไหมครับแต่หนึ่งในพลังที่เร็วที่สุดหรือไม่ต้องใช้เวลาในการเดินทางก็คือแรงดึงดูดแรงดึงดูดในระบบสุริยะแรงโน้มถ่วงที่กำลังดึงดูดเราอยู่สิ่งเหล่านี้เมื่อมันจะเกิดขึ้นทันทีมันไม่จำเป็นต้องใช้เวลาจิตวิญญาณของเราครับมีพลังอำนาจเทียบเท่ากับแรงดึงดูดในจักรวาลเลยทุกท่านครับเคยเจอโมเมนต์ที่นึกถึงใครบางคนแล้วอยู่ดีๆเขาก็ติดต่อมาหาท่านไหมครับเคยส่งความรู้สึกไปยังเรื่องบางเรื่องแล้วสักพักหนึ่งเหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นราวกับว่าเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญเคยเจอโมเมนต์นั้นไหมครับในโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญครับสิ่งที่ท่านได้ยินอยู่อาจจะฟังดูเป็นเรื่องนามธรรมจับต้องไม่ได้แต่เชื่อเถอะครับทั้งหมดมีวิทยาศาสตร์รองรับและผมเคยได้อธิบายไว้ในเรื่องของควอนตัมในพาร์ทก่อนแล้วซึ่งตรงนี้ถ้าให้ผมพูดอีกมันจะยาวเป็นชั่วโมงผมเลยจะพาคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจส่วนนี้เลยครับจิตวิญญาณเฟสแรก the third dimension the outcome attractor ผมอยากให้คุณผู้ฟังพูดตามผมนะครับจิตวิญญาณมีหน้าที่ดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิตครับลองจำประโยคนี้และลองดูว่าสถานการณ์ที่ท่านกำลังเจออยู่ในชีวิตในตอนนี้มันดีหรือมันแย่ในมุมมองของเราความสัมพันธ์ที่ท่านกำลังมีอยู่ในตอนนี้ดีหรือแย่ต่อความรู้สึกของท่านและไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรครับต้นเหตุของการดึงดูดผลลัพธ์เหล่านั้นคือจิตวิญญาณของท่านเองจบเลยครับสำหรับพลังอำนาจของจิตวิญญาณแล้วคำถามก็คือแล้วเราจะทำให้จิตวิญญาณของเราดึงดูดสิ่งที่ดีมาได้อย่างไรพื้นฐานตัวแรกครับมิติ2ตัวก็คือกายภาพและก็สภาวะอารมณ์แต่ในพาร์ทนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังลองมาแตะจิตวิญญาณจริงๆดูบ้างหากเราต้องการล้วงแล้วก็ยกระดับจิตวิญญาณโดยตรงเลยทำอะไรได้บ้างแต่คำแนะนำแรกที่ผมอยากจะให้ก็คือหากกายภาพยังไม่ดีสภาวะอารมณ์และความคิดยังไม่มีประสิทธิภาพท่านแทบจะไม่มีความจำเป็นจะต้องมาแตะจิตวิญญาณเลยครับไปแตะกายภาพกับสภาวะก่อนเพราะมันมองเห็นจับต้องได้แต่จิตวิญญาณครับมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้รู้สึกได้อย่างเดียวและ
หากกายภาพดีรวมไปถึงสภาวะดีท่านจะเริ่มรู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณของตัวเองครับค่อยๆตามผมมานะครับคุณภาพของจิตวิญญาณดูได้จาก2มิติก่อนหน้ากายภาพและสภาวะทุกอย่างที่เรากำลังเจอเกิดจากจิตวิญญาณได้ดึงดูดมานี่คือเฟสที่1ครับคือข้อมูลแรกเฟสที่2 power and force เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันบ่อยระดับหนึ่งนะครับแต่ผมกล้าบอกเลยว่านี่คือบทเรียนที่เล่าถึงจิตวิญญาณได้ดีที่สุดนี่คืองานวิจัยของดร. ฮอว์กินส์ครับว่าด้วยเรื่องของคุณภาพจิตวิญญาณของมนุษย์ในการดึงดูดสรรพสิ่งเข้ามาในชีวิตหากจิตวิญญาณของเราได้รับพลังงานที่สูงอย่างสม่ำเสมอแนวโน้มก็จะไปอยู่ที่ power ดูตามแผนภาพนี้ได้เลยครับ map of consciousness ต้นแบบมาจาก power vs force ของดร. ฮอว์กินส์ครับจิตวิญญาณที่ได้รับพลังงานดีๆไม่ว่าจะมาจากทางร่างกายเรามาดูตัวแรกกันผมอยากให้คุณผู้ฟังครับก้มหน้าแล้วก็ห่อไหล่ห่อตัวครับก้มหน้าไปเลยครับและทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านยืดหน้าอกยืดตัวทำราวกับว่าท่านได้รับชัยชนะบางอย่างมาสเตทเปลี่ยนถูกต้องไหมครับอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีความเกี่ยวข้องกับพลังงานแทบทั้งสิ้นเมื่อกี้การที่คุณผู้ฟังได้มาปรับเปลี่ยนกายภาพหรืออิริยาบถของตัวเองแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถส่งพลังงานไปยังส่วนที่ลึกกว่านั้นได้แล้วทุกท่านลองคิดดูสิครับสุขภาพภายในของท่านรูปร่างของท่านบุคลิกภาพของท่านสิ่งนี้อยู่ติดตัวท่านตลอดเวลามันกำลังส่งพลังงานอะไรไปให้จิตวิญญาณอยู่ครับมันจึงเป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์ครับคนที่มีสุขภาพดีคนที่มีรูปร่างที่ดีหรือสามารถฝึกฝนร่างกายของตัวเองให้มีความฟิตที่ดีเขาก็จะมีสภาวะที่ดีตามไปด้วยโอกาสที่จะเป็นซึมเศร้าหรือมีปัญหาทาง mental health หรือสภาวะทางใจก็จะน้อยลงทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นพลังงานครับและร่างกายของท่านคือหนึ่งในหน่วยพลังงานที่มองเห็นและจับต้องได้นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมทำให้ทุกท่านเริ่มต้นที่กายภาพก่อนเพราะมันมองเห็นและจับต้องได้กับส่วนที่2ครับคือสภาวะอารมณ์อารมณ์ดีกับอารมณ์ลบดูได้ง่ายๆเลยครับถ้าท่านอารมณ์ดีหรือเป็นอารมณ์ด้านบวกท่านก็จะมีความสุขแต่ถ้าเป็นอารมณ์ลบท่านก็จะเครียดวิตกกังวลไม่ดำรงอยู่ในปัจจุบันและไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ด้านไหนก็ตามล้วนมีการส่งพลังงานไปยังจิตวิญญาณของท่านแทบทั้งสิ้นครับอารมณ์แห่งความรักความเมตตาความสุขความปลื้มปิติก็คือพลังงานชั้นสูงเมื่อจิตวิญญาณได้รับพลังงานนี้บ่อยๆจิตวิญญาณของท่านครับก็จะค่อยๆขยับไปอยู่ในโซน power ยิ่งได้รับเยอะก็จะยิ่งไปอยู่โซน power ที่สูงมากขึ้นตรงกันข้ามครับหากส่วนใหญ่ใน1วันเรามีอารมณ์ด้านลบตลอดเวลาเกลียดกลัวขี้เกียจตะกละโลภหลงอะไรก็ตามแต่นะครับที่ทำให้ท่านไม่มีความสุขพลังงานที่เกิดจากสภาวะเหล่านั้นมันก็จะส่งไปยังจิตวิญญาณของท่านเช่นกันและจิตวิญญาณของท่านก็จะค่อยๆถดถอยไปอยู่ในโซน force ครับคำว่า power กับ force ผมขอไม่แปลไทยนะครับเพราะผมเชื่อว่าคำภาษาอังกฤษนี้อธิบายได้ดีกว่าหากจิตวิญญาณของเราไปอยู่ในโซน force บ่อยๆเราก็จะไปดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการแต่ถ้าเราอยู่ในโซน power เราก็จะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการและหลายครั้งมันเหมือนดูจะเป็นเรื่องบังเอิญครับแต่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับทุกท่านครับตั้งแต่เราเกิดมาเราอาจจะไม่เคยมีใครมาบอกเลยว่าจิตวิญญาณของเราในตอนนี้อยู่ในสภาวะไหนและผมเชื่อว่าสำหรับคุณผู้ฟังบางท่านนี่อาจจะเป็นครั้งแรกด้วยซ้ำที่ท่านได้รู้ว่าตัวเองกำลังอยู่จุดใดของชีวิตและผมเชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับคุณผู้ฟังหลายท่านเป็นเหตุผลที่ผมนำส่วนหนึ่งจากคอร์ส Mastermind of Millionaire มาให้ทุกท่านครับเรามาต่อกันตรงนี้เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนาแต่เราจะได้ในสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนที่เราเป็นไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นครับดังภาพที่ทุกท่านกำลังเห็นเลยครับกฎแรงดึงดูด
เชื่อมโยงอยู่กับจิตวิญญาณของท่านทีนี้จบเฟสที่2ครับเรามาต่อที่เฟสที่3อ่ะเรารู้แล้วว่าการมีกายภาพที่ดีเป็นเรื่องที่ดีการมีสภาวะที่ดีเป็นเรื่องที่ดีและจิตวิญญาณของเราก็มีหน้าที่ดึงดูดทุกผลลัพธ์เข้ามาในชีวิตคุณไลออนแล้วจะยกระดับจิตวิญญาณของเราโดยตรงเลยได้อย่างไรหากเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วที่จะจัดการกับสิ่งนี้และทุกท่านครับบทเรียนต่อไปนี้จะมีราคาหรือมีมูลค่าสูงมากต่อชีวิตของท่านผมอยากให้ท่านตั้งใจและมันจะกลายเป็นการบ้านภายใน10ชั่วโมงต่อจากนี้ครับเรามาเริ่มกันข้อแรกจงสร้างพลังงานชั้นสูงผ่านกายภาพและสภาวะให้เป็นเสียก่อนเพราะมันคือพื้นฐานความมั่นคงและหลังจากนั้นจิตวิญญาณของท่านจะพร้อมสำหรับการยกระดับพูดได้ง่ายๆครับหากวันนี้ท่านยังรู้สึกว่าไม่พอใจกับร่างกายตัวเองไม่ว่าจะเป็นความฟิตการนอนการกินสุขภาพภายในหรือแม้แต่รูปร่างดูได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับใช่ครับมันอาจจะดูเป็นความจริงที่เจ็บปวดแต่คุณภาพชีวิตและคุณภาพระเบียบวินัยของท่านดูได้จากร่างกายของท่านตั้งแต่ตอนนี้เลยผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังสำรวจร่างกายตัวเองครับเปอร์เซ็นต์ไขมันของท่านอยู่ในจุดที่พอใจหรือไม่น้ำหนักของท่านสูงกว่าค่าปกติหรือต่ำกว่าค่าปกติค่าปกตินี่คือมาตรฐานที่คุณผู้ฟังเชื่อว่าน้ำหนักเนี่ยแหละคือน้ำหนักในอุดมคติสุขภาพภายในของท่านมีอะไรที่มันเจ็บปวดอิดออดหรือเปล่ามันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าวิถีชีวิตของเรากำลังสูญเสียประสิทธิผลโดยไม่รู้ตัวความฟิตในการออกกำลังกายนะครับส่วนใหญ่คนที่เขาดูแลสุขภาพเขาจะมีมาตรฐานความฟิตของตัวเองอยู่แล้วผมเชื่อว่ามีทุกคนและคุณผู้ฟังล่ะครับสมมุติหากท่านเป็นคนชอบวิ่งท่านจะต้องวิ่งได้เท่าไหร่ในระยะเวลาเท่าไหร่ท่านถึงจะบอกว่านี่แหละคือความฟิตที่ผ่านมาตรฐานของท่านหรือถ้าท่านชอบว่ายน้ำชอบเล่นเวทก็อาจจะเอาเป็นน้ำหนักอะไรก็ได้ครับยิ่งวัดค่าได้ยิ่งพัฒนาได้อันนี้คือความฟิตและก็รูปร่างของท่านนะครับต่อไปครับพฤติกรรมในสุขภาพ STF โมเดลครับโมเดลการดูแลสุขภาพที่ผมจะพูดย้ำจนกว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะทำ STF โมเดลคือ3พฤติกรรมการดูแลกายภาพให้เกิดคุณภาพสูงสุดก็คือ 1. การนอนคุณผู้ฟังครับมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นในการนอนของท่านท่านถึงจะบอกว่าเมื่อคืนนี้นอนหลับดีแล้วจะต้องเป็นกี่ชั่วโมงครับผมจะไม่บอกด้วยครับว่าการนอนที่ดีควรนอนกี่ชั่วโมงเพราะคนที่รู้สุขภาพตัวเองมากที่สุดคือตัวท่านเองมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นล่ะครับท่านถึงจะบอกว่าเมื่อคืนนี้นอนหลับดีมากเลยจะเขียนลงไปก็ได้นะครับเมื่อท่านฟังท่านจะรู้เมื่อท่านเขียนท่านจะจำและถ้าท่านได้ลงมือทำท่านจะเข้าใจตัว T ครับ training อันนี้คือตัวที่2ท่านคิดว่าท่านจะออกกำลังกายกี่ครั้งต่อสัปดาห์หรือกี่นาทีต่อวันท่านถึงจะบอกว่าวันนี้มีวินัยในด้านการออกกำลังกายดีแล้วซึ่งคำแนะนำแรกที่ผมอยากจะให้ก็คือบางครั้งถ้าเราจำไว้ในหัวเราก็อาจจะลืมผมเลยจะพูดถึงสิ่งนี้บ่อยครับนี่คืออาวุธลับที่ดีที่สุดในการสร้างวินัยของมนุษย์ Bullet Journal ครับจริงๆทาง The Library เองก็ได้สร้างผลิตภัณฑ์นี้มาแล้วเราก็ได้ทำคู่มือไว้เลยด้วยว่าท่านควรจะเขียนอะไรลงไปและกิจวัตรที่สำคัญนั้นควรจะไปอยู่บรรทัดไหนของ Bullet Journal นี่คือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อทุกท่านครับในการสร้างวินัยเพราะมันคืออุปกรณ์ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอใช่ครับสมุด A6 ที่ไม่มีอะไรเลยยกเว้นจิตวิญญาณของท่านที่จะถูกเขียนลงไปในนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าตัวผมเองก็ใช้เจ้าไดอารี่ตัวนี้มาหลายปีมากครับและต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เอาสแพ็คของส่งไม่ทันเลยครับขอบคุณมากจริงๆครับในสมุดเล่มนี้ครับนอกจากคู่มือการเขียนแล้วเราจะยังมีโค้ดหรือคำคมให้คุณผู้ฟังเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเราไม่ได้สร้างสิ่งนี้มาเพียงเพื่อขายครับเราสร้างสิ่งนี้มาเพื่อให้ท่านได้เป็นคนยกระดับชีวิตตัวเอง
ทุกท่านอยากจะซื้อสมุดเล่มนี้สักเล่มไหมครับสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างครับสินค้าหมดเร็วนิดนึงนะครับแต่จะพยายามผลิตให้ทันขอบคุณมากจริงๆครับนี่คือตัวการของออกกำลังกายครับตัว S ตัว T และตัว F ก็คือ Food อาหารที่ท่านรับเข้าไปในแต่ละวันหากท่านยังไม่ค่อยดูแลอาหารการกินของตัวเองนี่จะกลายเป็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตรวมไปถึงคุณภาพตัวตนของท่านได้มากที่สุด You are what you eat ครับเราจะเป็นไปตามเชื้อเพลิงที่เรารับเข้ามา3ตัวนี้พอครับแล้วกายภาพของท่านจะมีประสิทธิภาพสูงมากแล้วมันจะกลายเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีที่จะส่งต่อไปยังจิตวิญญาณของท่านทีนี้ตัวที่2ก็คือสภาวะอารมณ์ซึ่งผมได้บอกไว้ในกลางคลิปนะครับหากคุณผู้ฟังต้องการเจาะลึกทั้ง2ตัวนี้เดี๋ยวค่อยฟังหลังจากจบคลิปนี้ได้ครับและต่อไปนี้เราจะมาพูดถึงการเข้าไปแตะถึงระดับจิตวิญญาณจริงๆข้อที่1 finger anchoring ครับหากพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณวิทยาศาสตร์ที่ผมเอามาเชื่อมโยงได้ดีที่สุดก็คือวิทยาศาสตร์คลื่นความถี่ของสมองผมขอให้คุณผู้ฟังคิดภาพตามนี้ครับ Neuroscience หรือวิทยาศาสตร์ชีวภาพทางสมองครับสมองของมนุษย์จะมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานมากที่สุดเมื่ออยู่ในคลื่นความถี่ที่สงบครับคลื่นความถี่สมองของมนุษย์หลักๆจะมีดังนี้1คือคลื่นเบต้าซึ่งคลื่นเบต้าก็จะมีคลื่นเบต้าสูงเบต้ากลางเบต้าต่ำคลื่นเบต้าสูงครับจะเกิดขึ้นในสภาวะที่เราเครียดคลื่นนี้จะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นและมักจะก่อให้เกิดความผิดพลาดคลื่นเบต้าในระดับต่ำจะเป็นคลื่นปกติทั่วไปที่เราอาจจะเริ่มมีความสงบบ้างระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่สงบคลื่นที่มีคุณภาพมากขึ้นกว่าเดิมคลื่นที่นิ่งยิ่งกว่าเดิมก็คือคลื่นอัลฟาคลื่นอัลฟาสเตทนี่ครับเป็นคลื่นที่เราสามารถคิดจินตนาการด้วยสมาธิเราจะเรียนรู้ได้เร็วเราจะเข้าใจอะไรได้ง่ายมากขึ้นและเราจะมีสติรวมไปถึงความสุขุมรอบคอบสำหรับคลื่นอัลฟาคลื่นในระดับนิ่งกว่านั้นครับคือคลื่นทีตาคลื่นทีตาครับเป็นคลื่นที่นิ่งมากอาจจะต้องใช้ระดับการฝึกฝนระดับหนึ่งเพื่อที่จะพาตัวเองมาอยู่คลื่นนี้แต่ถ้าหากเราอยู่ในคลื่นนี้ได้ความจำความสร้างสรรค์จินตนาการอันเป็นไร้ที่สิ้นสุดจะเกิดขึ้นภายใต้คลื่นนี้และคลื่นในระดับที่ลึกไปกว่านั้นครับเป็นคลื่นที่เกิดขึ้นในยามที่เราหลับลึกคือคลื่นเดลต้าคลื่นเดลต้าครับเป็นคลื่นที่ทุกท่านยังจำช่วงเวลาที่เราฝันได้ไหมครับทำไมเหตุการณ์ในฝันมันดูหลุดโลกจากความเป็นจริงมากเลยความเป็นไปได้มีไม่สิ้นสุดนั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่คลื่นเดลต้าได้กลายเป็นสภาวะให้สมองเราเรียบร้อยแล้วพูดได้ง่ายๆครับยิ่งคลื่นสมองนิ่งเท่าไหร่จิตวิญญาณจะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นซึ่งเราจะมาพูดถึงกระบวนการ finger anchoring ครับคุณผู้ฟังเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ายิ่งคลื่นสมองเรานิ่งประสิทธิภาพในการคิดการคำนวณการตัดสินใจจะเพิ่มขึ้นมหาศาลและผมมีวิธีทำให้คุณผู้ฟังเข้าสู่คลื่นอัลฟาเป็นคลื่นระดับเบสิกนะครับยังไม่ได้เข้าถึงคลื่นทีตาเพียงแค่ทำแบบนี้ครับทำ3นิ้วนี้และผมจะทำการ anchoring คุณผู้ฟังครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ไม่สามารถหลับตาได้ผมขอให้เก็บสิ่งนี้เก็บคลิปนี้ไปฟังตอนที่ท่านสามารถนั่งอยู่บนโต๊ะและหลับตาได้และผมขอให้สภาพแวดล้อมรอบตัวของท่านเงียบสงบมากที่สุดเพราะต่อจากนี้ครับผมจะ anchoring ให้3นิ้วนี้กลายเป็น3นิ้วที่แสดงถึงความสงบในชีวิตของท่านเวลาที่คุณผู้ฟังต้องการความสงบทำนิ้วแบบนี้และท่านจะเข้าสู่อัลฟาสเตทได้เลยเรามาเริ่มกันครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่สามารถทำได้ผมขอให้ทุกท่านเอานิ้วโป้งครับมาแตะกึ่งกลางระหว่างนิ้วชี้และนิ้วกลางจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาของท่านก็ได้และทุกๆครั้งที่นิ้วทั้ง3ของท่านประสานกันท่านจะเข้าถึงความสุขุมความสงบทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังหลับตาครับเมื่อนิ้วทั้ง3นี้เกิดการประสานกัน
ท่านจะมีพลังท่านจะมีความคิดสร้างสรรค์คลื่นสมองของท่านจะเข้าไปสู่คลื่นที่สุขสงบและทรงพลังท่านจะอยู่เหนืออดีตท่านจะอยู่เหนืออนาคตท่านจะมีเพียงแค่ปัจจุบันภายใต้การประสานนิ้วทั้งสามนี้ท่านจะไร้ซึ่งความทุกข์ท่านจะไร้ซึ่งความสุขท่านจะกลายเป็นความสงบจิตวิญญาณของท่านจะสุขสงบทุกครั้งเมื่อนิ้วทั้งสามนี้ผสานกันจดจ่อไปที่ความรู้สึกเห็นภาพความสงบที่กำลังเกิดขึ้นจงจินตนาการช่วงเวลาที่ท่านสงบมากที่สุดในชีวิตจงเห็นในสิ่งที่เห็นจงจินตนาการถึงเสียงสภาวะแวดล้อมที่ท่านรู้สึกสงบมากที่สุดจงฟังเสียงนั้นจงได้ยินในสิ่งที่ท่านกำลังได้ยินทั้งภาพและเสียงจะค่อยๆขยายขึ้นในระดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10เยี่ยมครับเห็นในสิ่งที่ท่านกำลังเห็นได้ยินในสิ่งที่ท่านกำลังได้ยินรับรู้ถึงความรู้สึกในช่วงเวลาที่ท่านกำลังสุขสงบที่สุดความรู้สึกนั้นค่อยๆแผ่ซ่านมาตั้งแต่เท้าของท่านขาของท่านมาจนถึงหน้าอกของท่านและก็มาถึงจมูกของท่านเมื่อจมูกของท่านรับรู้ได้ถึงลมหายใจที่ท่านกำลังสูดเข้าและเอาออกท่านไม่ได้สูดไปแค่ลมท่านกำลังสูดพลังชีวิตเข้าไปต่อจากนี้ในช่วงเวลานี้จะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบและเมื่อนิ้วทั้งสามนี้ได้ประสานกันทุกสภาวะที่ท่านจะจดจำที่เป็นความสงบของท่านจะเกิดขึ้นทันทีลืมตาได้ครับทุกท่านทีนี้ครับผมขอให้คุณผู้ฟัง Pattern Interrupt ตัวเองนะครับ8 คูณ 5ได้เท่าไหร่ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการถึงอาหารมื้อเช้าหรืออาหารที่ท่านรู้สึกชอบที่สุดอาหารมื้อนั้นคืออะไรครับคุณผู้ฟังครับหากผมให้ทุกท่านพูดว่าความสำเร็จของท่านคืออะไรท่านจะตอบผมว่าอย่างไรครับโอเคครับเรียบร้อยทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังคลายนิ้วของตัวเองและลองทำ finger anchoring ดูครับแล้วก็จดจ่ออยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าท่านรับรู้ได้ถึงความสงบที่กำลังค่อยๆเกิดขึ้นเพียงแค่การสัมผัสนิ้วทั้ง3นี้จบครับทุกท่านครับสิ่งที่ผมทำไปเมื่อกี้คือ finger anchoring ครับหากต้องการเข้าถึงความสงบหากต้องการเปลี่ยนขึ้นไปสู่อัลฟาช่วงเวลาที่เครียดช่วงเวลาที่กังวลหรือแม้แต่ช่วงเวลาที่ท่านอยากจะสงบทำแบบนี้พอครับหวังว่าจะเป็นของขวัญก่อนปีใหม่ให้กับทุกท่านได้นะครับนี่คือกระบวนการที่1สิ่งนี้เรียกกันว่า anchoring กระบวนการที่2 morning alpha state ครับอันนี้จะเป็นอีกการบ้านชิ้นหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านลองเริ่มทำตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้หลังจากที่ท่านตื่นเลยผมขอให้ทุกท่านตั้งนาฬิกาปลุกรอบที่1เป็นช่วงเวลาที่ท่านตื่นปกตินะครับและผมขอให้ทุกท่านตั้งนาฬิกาปลุกรอบที่2ซึ่งเป็นเวลาก่อนที่ท่านจะตื่น15 นาทีเพราะอะไรผมจะทำให้คุณผู้ฟังเข้าถึงคลื่นอัลฟาที่ลึกที่สุดและมันสามารถไปเชื่อมกับคลื่นทีตาได้ด้วยถ้าท่านฝึกอย่างสม่ำเสมอมากพอในช่วงเวลาที่เราตื่นนอนครับเป็นช่วงเวลาที่คลื่นนิ่งที่สุดไม่ว่าผมจะโปรแกรมอะไรให้คุณผู้ฟังมันจะโปรแกรมได้หมดเลยอ่านหนังสือตอนเช้าฟังเสียงสั่งจิตตอนเช้ามันจะเข้าไปหมดเลยตรงนี้แหละครับผมจะให้คุณผู้ฟังโปรแกรมจิตตัวเองให้ประสบความสำเร็จก่อนเวลาตื่นนอนจริงๆ15 นาทีเมื่อนาฬิกาปลุกดังขึ้นท่านก็อาจจะตื่นมาลุกไปเข้าห้องน้ำก่อนและผมขอให้ทุกท่านกลับมานอนที่เตียงเหมือนเดิมครับแต่ไม่ได้ให้หลับนะครับผมจะให้ทุกท่านทำ finger anchoring เหมือนที่ท่านทำเมื่อกี้เลยครับ
นอนอยู่บนเตียงเอาหัวไปทาบกับหมอนปิดเปลือกตาและเหลือกตาขึ้น45องศาในช่วงเวลาที่ท่านหลับตาอยู่นั่นเลยครับ15นาทีนี่จะเป็นการพาตัวเองเข้าสู่อัลฟาสเตทที่ทรงพลังมากครับและท่านได้ทำมันตั้งแต่ตอนเช้าเลยสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบนั่งสมาธิอันนี้คือทางลัดให้ท่านแล้วนะครับผมทำให้เลยเหตุผลอะไรต้องเหลือกตา45องศาเพราะมันคือจุดที่ตาของเราจะไปอยู่เวลาเราหลับและระหว่างนั้นครับในช่วงเวลาที่ท่านทำ finger anchoring ท่านได้เหลือกตาขึ้นไปข้างบนปิดเปลือกตานับ100ถอยหลังมาจนถึง0เมื่อนับเสร็จแล้วไปเริ่มที่100ใหม่ทำซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้จนกว่านาฬิกาปลุกจะดังครับเมื่อนาฬิกาปลุกดังที่2นั่นแหละครับคือช่วงเวลาที่ท่านจะได้ตื่นจริงๆและผมขอเดิมพันครับหากท่านทำแบบนี้ได้การตื่นนอนของท่านจะไม่ใช่การตื่นนอนแบบงัวเงียอีกแล้วท่านจะสดชื่นท่านจะมีพลังท่านจะพร้อมต้อนรับวันใหม่ด้วยทริคนี้ครับไม่ต้องห่วงเลยครับว่าเวลานอนของท่านจะหายไป15นาทีตรงกันข้ามมันคือการที่ทำให้คุณภาพการนอนของท่านคืนก่อนเพิ่มขึ้นมาเสียอีกทุกท่านอาจจะยังไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมกล้าบอกเลยในวินาทีนี้ไม่มีใครปรารถนาดีต่อท่านไปมากกว่าผมแล้วครับสำหรับปัจจุบันนี้และวิชาทั้งหมดรูปแบบการยกระดับจิตวิญญาณทั้งหมดผมทำเพื่อท่านครับนี่คือกระบวนการที่2กระบวนการที่3ครับคือ observe meditation คือการทำสมาธิตามปกติเลยครับขอให้อย่างน้อย1วันมีช่วงเวลาสัก10นาทีในการทำสมาธิและง่ายๆเลยครับเอาการทำสมาธิมาทำช่วงเช้าครับเพราะถ้าเอาไปทำช่วงเย็นหรือช่วงหลังเลิกงานแรงต้านมันจะเยอะมันจะมีข้ออ้างเกิดขึ้นเพียงแค่10นาทีก็พอครับสำหรับคนที่เพิ่งฝึกหรือถ้าท่านใดที่ฝึกมาจนเชี่ยวชาญแล้วอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของท่านเลยครับผมเชื่อว่าท่านจะมีท่าที่เหมาะกับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วจงจัดเวลาในการทำสมาธิทุกวันครับสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกอาจจะรู้สึกว่ามันยากมากเลยแต่คำถามคือท่านอยากจะยกระดับจิตวิญญาณของท่านให้ไปอยู่ในโซน power และดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตใหม่ครับถ้าคำตอบคืออยากจงทำตามนี้ครับ observe meditation ทำสมาธิอย่างไรก็ได้ครับแต่ขอให้รับรู้การมีอยู่ทั้งร่างกายลมหายใจและความคิดที่กำลังผุดขึ้นมาท่านจะเลือกจดจ่อกับอะไรก็ได้ครับแต่ขอให้เป็นการจดจ่ออย่างมีสมาธิและเมื่อท่านทำไปบ่อยๆท่านจะเริ่มรู้เองบางท่านอาจจะจดจ่อที่ท้องบางท่านอาจจะจดจ่อที่จังหวะชีพจรบางท่านอาจจะจดจ่อที่ลมหายใจหรือแม้บางท่านอาจจะจดจ่อที่เสียงแห่งความสงบไม่ว่าท่านจะเลือกอะไรทั้งหมดได้ผลในตัวมันเองทั้งสิ้นครับนี่คือกระบวนการที่3และเป็นการบ้านชิ้นที่3ครับในวันนี้ที่คุณผู้ฟังคลิปนี้อยู่ลองจัดเวลา10นาทีทำสมาธิครับและข้อสุดท้าย New Possibility Meditation อันนี้เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่ผมชอบมากและมันทรงพลังมากในการสร้างความเป็นไปได้ใหม่ความเป็นไปได้ใหม่มีแบบนี้ครับมี Pain กับ Pleasure สมมติคุณผู้ฟังมีเหตุการณ์หนึ่งที่รู้สึกไม่พอใจมันเป็นเหตุการณ์ที่ท่านเจ็บปวดมากเลยหากท่านเอากระบวนการนี้ไปใช้ท่านจะเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อเหตุการณ์นั้นทันทีครับหรือหากคุณผู้ฟังมีจินตนาการภาพความสำเร็จอย่างหนึ่งที่ต้องการให้มันเกิดขึ้นผมจะให้ท่านจินตนาการถึงภาพความสำเร็จนั้นและผมจะใส่กระบวนการบางอย่างไปแล้วท่านจะดึงดูดสิ่งนั้นมาและศักยภาพทั้งหมดผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากผมนะครับมาจากตัวท่านเองนี่คือ New Possibility Meditation ครับแต่ผมจะขอนำมาแค่ส่วนเดียวทุกท่านครับต่อจากนี้หากท่านสามารถหลับตาแล้วก็ทำสมาธิอยู่ในห้องที่เงียบสงบได้โปรดทำให้ผมทีครับเพราะผมจะพาทุกท่านหลุดพ้นจากบ่วงปมหรือปัญหาในชีวิต
ขอให้ทุกท่านเลือกสิ่งที่เป็นปัญหาที่กำลังหนักใจท่านในช่วงเวลาที่ท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่ยิ่งความหนักใจนั้นอยู่ในระดับ10เต็ม10ยิ่งดีครับทีนี้สมมติคุณผู้ฟังนึกได้แล้วนะครับผมจะให้ทุกท่านครับค่อยๆจินตนาการในช่วงเวลาที่ท่านกำลังเจอเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่ท่านกำลังรู้สึกอึดอัดเป็นเหตุการณ์ที่ท่านไม่พอใจภาพในเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรครับมีใครอยู่ในนั้นสภาพแวดล้อมรอบตัวในเหตุการณ์นั้นมีอะไรบ้างจงจินตนาการให้ชัดเจนที่สุดหากท่านเห็นว่าสิ่งของหรือสภาพแวดล้อมนั้นมีสีจงให้สีเหล่านั้นแสดงออกมาชัดเจนมากขึ้นครับเยี่ยมครับจงเห็นในสิ่งที่ท่านกำลังเห็นจงขยายภาพที่ท่านกำลังเห็นให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นสีของมันสดใสมากยิ่งขึ้นจงรับรู้ถึงเสียงที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นเสียงรอบตัวเสียงสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรครับจงได้ยินเสียงนั้นให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกเสียงนั้นจะค่อยๆขยายขึ้นมาเรื่อยๆจนท่านรับรู้ได้เลยว่าท่านกำลังยืนอยู่ในเหตุการณ์นั้นจงเห็นในสิ่งที่ตาเห็นจงได้ยินในสิ่งที่ท่านกำลังได้ยินจงรู้สึกในสิ่งที่ท่านกำลังรู้สึกในเหตุการณ์นั้นทีนี้ครับระหว่างที่ท่านกำลังหลับตาอยู่ผมขอให้เอาภาพเหตุการณ์นี้ครับกลายเป็นภาพที่ไปอยู่ในจอทีวีและภาพนั้นขอให้เลื่อนไปไว้ฝั่งขวาครับเลื่อนไปไว้ฝั่งขวาในที่ที่ท่านกำลังเห็นทีนี้ขยับมาฝั่งซ้ายครับเป็นภาพที่ดำมืดยังไม่ได้มีอะไรผมขอให้จินตนาการถึงความเป็นไปได้ใหม่หรือเหตุการณ์ที่ท่านอยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงๆท่านอยากให้เหตุการณ์นั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนครับจงเห็นในสิ่งที่ท่านกำลังเห็นภาพความสำเร็จหรือภาพเหตุการณ์ใหม่ความเป็นไปได้ใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นเสียงรอบๆตัวในความเป็นไปได้ใหม่นั้นเป็นอย่างไรครับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ท่านกำลังมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่จินตนาการใหม่ที่ทำให้ท่านรู้สึกมีความสุขขึ้นสงบมากขึ้นภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเสียงขยายให้ท่านได้ยินขึ้นเรื่อยๆและความรู้สึกก็ค่อยๆพุ่งพล่านมากขึ้นเรื่อยๆที่นี้ครับจงเอาภาพนี้ที่อยู่ฝั่งซ้ายย้ายไปทับภาพฝั่งขวาที่เป็นเหตุการณ์ที่ท่านไม่สบายใจภาพฝั่งซ้ายโยกไปทับภาพฝั่งขวาเรียบร้อยครับทีนี้ขอให้สัมผัสความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ท่านอยู่ในเหตุการณ์ใหม่ความสงบความสุขความพึงพอใจความภาคภูมิใจในการมีชีวิตจะเพิ่มขึ้นต่อจากนี้ครับเอาล่ะครับทุกท่านลืมตาได้เลยครับมีแค่คุณผู้ฟังที่ตอบได้ครับว่าวิธีการนี้ทำให้ท่านเห็นความเป็นไปได้ใหม่อย่างไรบ้างและท่านรู้สึกอย่างไรนี่คือ New Possibility Meditation นะครับในส่วนของ Pain แต่ในส่วนของ Pleasure จะมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่านี้นิดนึงซึ่งอาจจะนานกว่านี้ด้วยครับแต่เพียงเท่านี้แหละครับคือการเข้ามาแตะจิตวิญญาณบางส่วนมันจะเปรียบเสมือนการสะกดจิตบางส่วนมันจะเปรียบเสมือนการโปรแกรมสื่อประสาทบางอย่างและเชื่อเถอะครับทั้งหมดมีเหตุผลผมไม่ใช่พ่อมดผมไม่ใช่คนที่มีมนต์วิเศษอะไรเลยผมแค่ทำให้ทุกท่านได้มองเห็นศักยภาพภายในและเห็นจิตใต้สำนึกของตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็เท่านั้นเองครับจบครับนี่คือ 10% จากคอร์ส Mastermind of Millionaire ครับหากคุณผู้ฟังเห็นความทรงพลังของจิตใต้สำนึกของกายภาพและสภาวะที่มันหล่อรวมกันเป็นพลังงานและดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาในชีวิตและถ้าหากท่านอยากดึงดูดสิ่งที่ดีจริงๆสิ่งที่ท่านปรารถนาการจ่ายเงินหลักหมื่นเพื่อที่จะได้รับสิ่งเหล่านั้นมันคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ
และนี่เป็นเหตุผลที่เราสร้าง The Mastermind of Millionaire มาเพราะสุดท้ายแล้วการเรียนรู้การเข้าใจจิตวิญญาณการสร้างวินัยในชีวิตทั้งหมดจะทำให้ท่านค้นพบอิสรภาพอันแท้จริงมันจะทำให้ท่านกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและตอนนี้ที่นั่งใกล้จะเต็มแล้วนะครับและสิ่งนี้ผมเพียงแค่อยากจะนำมาเป็นของขวัญให้กับทุกท่านไม่ได้ซื้อแค่คอร์สเรียนไปครับท่านซื้อความเป็นไปได้ใหม่ให้กับตัวเองสำหรับท่านใดที่อยากเข้าเรียนคอร์สนี้นะครับในเดือนตุลาคมสามารถดูได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับเดี๋ยวทางผู้ร่วมงานจะรีบตอบกลับท่านไปในทันทีและผมก็รอคอยบวกกับยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราจะได้เจอกันในวันนั้นนี่คือคลาสออนไลน์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกท่านไปโดยปริยายและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมและทรงพลังของทุกท่านครับสวัสดีครับสำหรับคอร์สนี้ครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส 19:09 น.ครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้